ในดินแดนลึกลับของคิวบามีนักล่าชนิดหนึ่งที่ซ่อนตัวในหนองบึงน้ำจืดที่ไม่ใช่จระเข้ธรรมดาแต่คือราชันนักกระโดดที่สามารถพุ่งตัวจากผิวน้ำขึ้นไปคว้าเหยื่อบนกิ่งไม้ได้สูงถึง 1.5 เมตรจระเข้คิวบาคือหนึ่งในจระเข้ที่หายากที่สุดในโลกเมื่อโตเต็มวัยพวกมันมีความคล่องแคล่วสูงสามารถเดินวิ่งกระโจนและกระโดดบนบกได้อย่างเหนือชั้นนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าจระเข้คิวบาเป็นสายพันธุ์จระเข้สมัยใหม่ที่วิวัฒนาการมาเพื่ออาศัยบนบกได้ดีที่สุดซึ่งพบได้น้อยมากในจระเข้ชนิดอื่นด้วยการปรับตัวและกลยุทธ์การล่าที่ชำนาญทำให้มันยังคงครองสถานะราชันแห่งบึงน้ำมาจนถึงปัจจุบันในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องราวของจระเข้คิวบานักล่าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี้ครับแม้จระเข้ส่วนใหญ่เช่นจระเข้น้ำจืดหรือน้ำเค็มอาจดีดตัวจากน้ำเพื่อคว้าเหยื่อได้บ้างแต่จระเข้คิวบายกระดับความสามารถนี้ไปอีกขั้นพวกมันมีบันทึกว่าสามารถกระโดดพ้นผิวน้ำได้สูงถึง 1.5 เมตรเพื่อจู่โจมสัตว์เล็กและนกที่เกาะบนกิ่งไม้เหนือน้ำซึ่งเป็นพฤติกรรมที่หาได้ยากยิ่งในจระเข้สายพันธุ์อื่นรายงานจากสวนสัตว์ฮาวาน่ายืนยันถึงพลังการกระโดดอันน่าทึ่งนี้ซึ่งช่วยให้มันล่านกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กได้อย่างแม่นยำความสามารถนี้เป็นผลจากโครงสร้างร่างกายที่ออกแบบมาเพื่อการพุ่งตัวหางอันทรงพลังไม่ได้มีไว้เพียงว่ายน้ำแต่ยังทำหน้าที่เหมือนสปริงที่ตีน้ำเพื่อส่งร่างกายให้พุ่งสูงขึ้นขาหลังมีกล้ามเนื้อแข็งแรงเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับจระเข้สายพันธุ์อื่นทำให้มันเดินวิ่งและกระโดดบนบกได้คล่องแคล่วด้วยความเร็ว 24-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประกอบกับนิ้วเท้าที่มีพังผืดน้อยช่วยเพิ่มความว่องไวบนพื้นดินถิ่นที่อยู่อย่างบึงซาปาตาซึ่งอุดมด้วยนกและสัตว์เล็กได้หล่อหลอมให้มันพัฒนาการกระโดดเพื่อเข้าถึงเหยื่อที่จระเข้อื่นไม่อาจเอื้อมถึงโดยพลังหางขาที่แข็งแกร่งและขนาดตัวที่กระทัดรัดจระเข้คิวบาจึงเป็นหนึ่งในไม่กี่สายพันธุ์ที่กระโดดสูงจากผิวน้ำได้จริงเกล็ดรูปเพชรที่แข็งแกร่งราวเกราะและสีเขียวเข้มที่ช่วยพรางตัวในหนองบึงทำให้มันคู่ควรกับฉายาราชันนักกระโดดในโลกของสัตว์เลื้อยคลานที่มักล่าเหยื่อเพียงลำพังจระเข้คิวบาได้ฉีกกฎด้วยพฤติกรรมอันน่าทึ่งนั่นคือการล่าเป็นทีมสายพันธุ์นี้แสดงให้เห็นถึงความฉลาดและการประสานงานที่หาได้ยากในหมู่สัตว์เลื้อยคลานนักวิจัยในกรงเลี้ยงที่สวนสัตว์คิวบาสังเกตเห็นพวกมันรวมกลุ่มกันล้อมเหยื่อโดยไล่ต้อนปลาหรือสัตว์ขนาดเล็กเข้าหากันอย่างมีกลยุทธ์เพื่อแบ่งปันอาหารในลักษณะของทีมในฐานะนักล่าลำดับสูงสุดจระเข้คิวบาครอบงำระบบนิเวศในหนองบึงซาปาตาและเกาะอิสลาเดลาฮูเวนทุสด้วยความสามารถในการล่าเป็นฝูงพวกมันล่าสัตว์หลากหลายชนิดตั้งแต่ปลาและเต่าไปจนถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กฟันกรามด้านหลังที่ทู่แต่แข็งแกร่งถูกออกแบบมาเพื่อบดขยี้เปลือกเต่าโดยเฉพาะแสดงถึงความเชี่ยวชาญด้านอาหารที่จำเพาะนอกจากนี้การล่าเป็นทีมยังสะท้อนถึงสติปัญญาขั้นสูงโดยมีรายงานว่าในบางกรณีพวกมันตอบสนองต่อสัญญาณหรือแม้แต่ชื่อที่มนุษย์ตั้งให้นักวิจัยเชื่อว่าในธรรมชาติจระเข้คิวบาน่าจะเคยใช้กลยุทธ์นี้เพื่อล่าเหยื่อขนาดใหญ่ในอดีตเช่นสล็อตยักษ์หรือเต่ายักษ์ที่เคยอาศัยในแคริบเบียนการประสานงานนี้ไม่เพียงเพิ่มอัตราความสำเร็จในการล่าแต่ยังแสดงถึงวิวัฒนาการทางพฤติกรรมที่ซับซ้อนซึ่งหาได้ยากในจระเข้สายพันธุ์อื่นอีกหนึ่งความสามารถพิเศษของจระเข้คิวบาคือการวิ่งเหาะบนบกแม้จะมีแขนขาที่สั้นแต่ก็เปี่ยมด้วยกล้ามเนื้อแข็งแรงงานวิจัยล่าสุดโดยวีเวอร์และเดนสมอร์ในปี 2023 เผยว่าโครงสร้างขาที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยให้มันวิ่งเหาะหรือควบได้ด้วยความเร็วถึง 24.1 ถึง 35.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเร็วกว่าจระเข้สายพันธุ์อื่นอย่างชัดเจนในน้ำมันสามารถเร่งความเร็วได้ถึง 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เป็นนักล่าที่ว่องไวทั้งบนบกและในน้ำผิวหนังของจระเข้คิวบาเป็นสีเขียวเข้มมีจุดสีเหลืองแต้มซึ่งจะจางลงเมื่อโตขึ้นเกล็ดแข็งหนาและขรุขระช่วยป้องกันอันตรายและใช้พรางตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมในพื้นที่ชุ่มน้ำจมูกที่สั้นทู่พร้อมฟันกรามด้านหลังที่แข็งแรงช่วยให้มันบดเปลือกเต่าซึ่งเป็นอาหารที่จระเข้ชนิดอื่นมักหลีกเลี่ยงการศึกษาของวีเวอร์และเดนสมอร์ยังเน้นย้ำว่ารูปทรงจมูกนี้เป็นผลจากวิวัฒนาการเพื่อความได้เปรียบด้านอาหารทำให้มันล่าเหยื่อได้หลากหลาย
ดวงตาของมันมีขนาดเล็กและตั้งอยู่สูงเหนือหัวช่วยให้สอดส่องเหยื่อได้โดยไม่เผยตัวขาสั้นแต่ทรงพลังช่วยให้เคลื่อนที่บนบกได้คล่องแคล่วกรงเล็บแข็งแรงและพังผืดที่นิ้วเท้ามีเพียงเล็กน้อยช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะบนดินโคลนทำให้พุ่งเข้าหาเหยื่อได้อย่างแม่นยำแม้จะดุดันตามสัญชาตญาณนักล่าแต่จระเข้คิวบาเผชิญหน้ากับมนุษย์ไม่บ่อยนักเนื่องจากมีถิ่นอาศัยที่สันโดษอย่างไรก็ตามความดุร้ายของมันเป็นที่รับรู้โดยมีบันทึกการโจมตีจนเสียชีวิตเพียงครั้งเดียวในปี 1995วงจรชีวิตของจระเข้คิวบาเริ่มต้นในฤดูผสมพันธุ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมและคึกคักที่สุดในเดือนกรกฎาคมตัวเมียจะสร้างรังจากกองพืชหรือขุดโพรงเพื่อวางไข่ 30-40 ฟองอุณหภูมิในรังเป็นตัวกำหนดเพศของลูกจระเข้โดยที่อุณหภูมิ 30-32 องศาเซลเซียสจะพัฒนาเป็นตัวผู้หลังใช้เวลาฟัก 58-70 วันลูกจระเข้ตัวน้อยก็จะฟักออกมาเผชิญโลกเมื่อโตเต็มวัยจระเข้คิวบาแทบไม่มีศัตรูตามธรรมชาติแต่ช่วงเริ่มต้นของชีวิตนั้นเต็มไปด้วยอันตรายไข่และลูกจระเข้ที่เพิ่งฟักมักตกเป็นเป้าของนักล่าเช่นนกน้ำงูหรือแม้แต่จระเข้คิวบาตัวอื่นที่อาจกินลูกอ่อนของสายพันธุ์เดียวกันดังนั้นอัตราการรอดชีวิตจึงขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและภัยคุกคามการวางไข่จำนวนมากและการปกป้องรังจึงเป็นกลยุทธ์เพื่อให้ลูกจระเข้รอดพ้นวัยที่อ่อนแอลูกจระเข้ที่เพิ่งฟักจะเริ่มต้นด้วยการล่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและปลาขนาดเล็กพวกมันเติบโตอย่างรวดเร็วและเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุ 6-7 ปีในธรรมชาติจระเข้คิวบามีอายุขัยยาวนานถึง 50-75 ปีแต่ในกรงเลี้ยงอายุขัยมักสั้นลงเหลือเพียง 20 ปีย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การล่าอย่างหนักเพื่ออุตสาหกรรมหนังสัตว์ได้ฆ่าชีวิตพวกมันไปกว่า 90,000 ตัวในเวลาเพียง 10 ปีแม้กฎหมายคิวบาจะห้ามล่าตั้งแต่ปี 1967 แต่การลักลอบล่าก็ยังคงเป็นปัญหามีรายงานการพบเรือบรรทุกจระเข้ที่ถูกฆ่าออกจากหนองบึงในปี 2017 และแม้รัฐบาลคิวบาจะยึดและปล่อยจระเข้คืนสู่ธรรมชาติหลายร้อยตัวต่อปีปัญหานี้ยังคงรุนแรงการลักลอบฆ่าเป็นหนึ่งในภัยร้ายหลักที่ทำให้ประชากรลดลงกว่า 80% ในช่วง3ชั่วอายุคนส่งผลให้พวกมันหายไปจากหนองน้ำลาเนียในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 และเหตุการณ์ซ้ำรอยก็เกิดขึ้นอีกในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 หลังมีความพยายามปล่อยพวกมันคืนสู่ธรรมชาติการสูญเสียถิ่นที่อยู่ประกอบกับการล่ามากเกินไปในอดีตยังทำให้ปัญหาการผสมข้ามสายพันธุ์กับจระเข้อเมริกันรุนแรงขึ้นการที่ตัวผู้ใหญ่ที่ดีที่สุดถูกล่าออกไปสร้างสภาวะที่จำกัดการเลือกคู่นำไปสู่การผสมข้ามสายพันธุ์ที่คุกคามความบริสุทธิ์ทางพันธุกรรมแม้จะมีโครงการอนุรักษ์อย่างจริงจังโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่หนองน้ำซาปาต้าและฟาร์มจระเข้ซาปาต้าที่ก่อตั้งตั้งแต่ทศวรรษที่ 1960 เพื่อเป็นผู้นำในการเพาะพันธุ์และปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแต่การฟื้นตัวของประชากรยังคงเป็นไปอย่างเชื่องช้าเนื่องจากพื้นที่กระจายพันธุ์มีจำกัดปัญหาการผสมข้ามสายพันธุ์และการลักลอบล่าโดยมนุษย์ยังคงเป็นภัยคุกคามหลักที่จระเข้คิวบาต้องเผชิญ CBD Daily Oil มีส่วนประกอบหลักจากสารสกัด CBD น้ำมัน MCT และวิตามิน E ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและลดความวิตกกังวลแนะนำให้ใช้ครั้งละ1มิลลิลิตรครับโดยหยดใต้ลิ้นหรือผสมกับเครื่องดื่มจะช่วยลดความเครียดและส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพมากขึ้นผู้ใช้หลายท่านพบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอาการคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลก่อนนอนลดลงทำให้สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ